นี่งวดนี่ล่ะวิกฤตครับมาแห้งครับเงี้ยสั้นของบ้านหัวย่างนี่80%เกือบ80%นะ100นึงนี่ น้ำลงรถเรื่องยังกับไปไปเมื่อเล่าเขายุ่งสางสำรวจมือเศร้านี่บ่มีเป็นหยังดอกบ่มีคนเป็นหยังครับใครอยู่มันย่ามมื้อคืนขันย่ามเวียนนี่จักสิคนก็สิได้รับผลคือกันเพราะว่าย่ามมื้อคืนคนอยู่ในบ้านแล้วคนบ่ออกเป็นผ่านเลยมาประมาณจักทุ่มนึงบ่เหรอถึงไปเหรอรอสิเขาทุ่มนึงแล้วเนาะพออุ้มหลานเนาะมันบ่เห็นใช่ก็ครับในรอบ60 ปีครับถ้าผมอยู่มานี่โอ้อยู่60 ปีแล้วแต่ว่ามาสุเทียกับบ่หลายแรงนะครับมาสุเทียกับแค่5-6 หลังก็ออกมาหลังคาก็ออกเพราะว่าเปิดประมาณหลังละ4-5 แผ่นจังซี่บ้านนี้มันยกชุดเลยครับไปปุ่นยกไปเลยหลายหลังที่ยกหลังคาออกหมด